สเต็กปลาไซมอนทานกับสลัดเมนูง่ายๆสไตล์ครัวต่างแดนค่ะเดี๋ยวมาดูวิธีทำกันนะคะนำปลาแซลมอนมาคลุกเคล้าเกลือแล้วก็พริกไทยดำนะคะนำมาทอดด้วยไฟกลางค่ะค่ะมาทอดให้เหลืองได้ที่แล้วเดี๋ยวเรามาตักใส่จานกันนะคะค่ะเรามาจัดหน้าตากันนิดหนึ่งวันนี้เราจะทานสเต็กปลาแซลมอนกับสลัดนะคะเมนูง่ายๆสไตล์ครัวต่างแดนค่ะความเหลืองหอมค่ะค่ะเดี๋ยวเรามาจัดสลัดกันนะคะวันนี้ใช้มายองเนสค่ะก็แครอทแตงกวาแล้วก็หอมใหญ่นะคะตามด้วยมะนาวฝานไว้เป็นชิ้นค่ะวันนี้เราจะทานสลัดไปกับปลาแซลมอนสเต็กนะคะเดี๋ยวเรามาจัดหน้าตากันนะคะปลาแซลมอนทอดหอมๆค่ะเมนูง่ายๆสไตล์ครัวต่างแดนนะคะสเต็กปลาแซลมอนสลัดผักเสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟค่ะจากครัวต่างแดนนะคะ